สวัสดีวันนี้เรามาดูคลื่นทะเลนะชายหาดจะอับขึ้นทะเลสูงมากเพื่อนกล้องเราจะดูเป็นข้อนะชายฝั่งอย่างเดียวเป็นมีปลาโอ้ มีนกด้วย แล้วก็มันชอบมีปลาทะเลอยู่ที่ขาเลย สิ่งคือต่างๆเช่นคือยังมีฝอยขึ้นมาใช้ฝั่งทะเลมาดูขึ้นก็ดูใช้ฝั่งแล้วขึ้นลงโชว์ฮะเกี่ยวกับนักคนนี้เป็นกับคนที่เขายังสนุกสนาน แล้วก็มองไว้ทางนู้นเห็นคลื่นใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าคลื่นเพื่ออะไรใช้เบรกไม่มีเลย อ๋อเป็นคลื่นไฟเบรกเลยครับนี่คลื่นไฟเบรกเป็นคลื่นที่มีขนาดกลางๆเนี่ยนะครับ ใช่คนกลาง ครับให้ความรู้กับเพื่อนเลยครับคลื่นนี้เป็นยังไงครับ ถ้าเห็นเล็กๆแบบนี้อยากเล่นเลยอ่ะถ้าเอาไปเล็กๆใส่ถุง อ๋อคลื่นจะม้วนซัดลงไปในทะเลโดยที่เราไม่สามารถจะว่ายกลับขึ้นมาในชายฝั่งได้ บางครั้งก็ต้องไปเล่นเกินเรียกว่าอะไรลงไปก็โดนไม้ขนาดเลย โอ้โหมีปลาฉลามด้วยนะครับแต่อาจจะมีเราต้องระวังกันด้วยนะครับมีอะไรต่อจะฝากกับเพื่อนๆอีกครับ มีแมงกะพรุนด้วย แมงกะพรุนถ้าเราเจอแมงกะพรุนเราควรทำยังไงครับ แล้วใครบอกนั่นมันเร็วคนจะวิ่งหนีเราจะเตรียมแบบเตรียมผักบุ้งทะเลลงไปด้วย บุ้งทะเลไว้ป้องกันหลังที่เกิดแมงกะพรุนนั้นได้สัมผัสแมงกะพรุนใช่ไหมครับตกลงทะเลสามารถจะช่วยบรรเทาอาการตื่นคันได้ใช่ไหมครับโอ้โหโอเควันนี้เราจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูขึ้นทะเลกันต่อไปนะครับขอบคุณมากๆ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เครื่องพวกนี้มีอยู่ไกลเลยตรงนั้นน่ะ